จุดไม่ติดเป็นเพราะกดดีดไหมไม่ดีดดูไฟ AC ที่เปิดยังเปิดแล้วไม่ดีดแก้ปัญหาจุดนี้จะเป็นขั้วลบจุดในก็จะเป็นขั้วลบขั้วลบผ่านมาปลายของขั้วลบต้องมาเข้าขั้วบวกตรงนี้ตรงกลางเสร็จทีนี้มันสึกหรือขาดไม่ต่อกันเราต้องขูดแล้วก็ต่อใหม่เรียกว่านี่ลบผ่านฉนวนข้างในจะเป็นบวกอีกตรงกลางฉะนั้นเราจะทำยังไงก็ต้องต่อโดยการอาร์คแต่นี่เราไม่มีเครื่องอาร์คเราก็แควกออกมาทำการกดห่อใหม่ไม่นั่นก็ต้องไปอาร์คใหม่ให้มันติดอันนี้เราไม่มีเครื่องอาร์คบัตรกลีก็ไม่รู้จะติดไหมแต่ลองต่อดูก็เธอบีบให้มันประชิดเพื่อจะใช้งานลักษณะน่าจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะลองดูสิว่าติดไหมโอเคจ่ายไฟเสร็จหลุดไหมไม่หลุดกดเลยปั๊บได้โอ้แดงฉ่ำแดงหวานโอเคเลยนะครับการแก้ไขชั่วคราวหรือต้องเป็นบัตรกีหรืออาร์คเอาไม่ก็ซื้อใหม่นะครับอันหนึ่งก็น่าว่าจะ100 กว่าบาท200